ผมโรชันวันนี้ก็จะมาทำสลามมุกสายลุงกันค่ะนี่คือ EP ที่4ค่ะเดี๋ยวก็จะใส่กาวนะคะโอเคพอแล้วค่ะแล้วหนูก็จะใส่ที่ขาดไม่ได้ก็คือสีอะคริลิกสีเงินหรือสีทองนะคะนี่ค่ะแล้วหนูก็จะใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็จะต้องคนให้มันเข้ากันนะคะคนเข้ากันแล้วค่ะแล้วเราก็จะใส่สีเหลืองค่ะหนูใส่สีเหลืองไข่นะคะเกือบล้นเดี๋ยวจะปิดฝาก่อนนะคะแล้วหนูก็จะต้องคนให้มันเข้ากันนะคะเริ่มเหลืองขึ้นมาอย่างค่ะทันท่าเห็นค่ะดูสิคะสวยไหมเข้ากันได้เร็วมากเลยค่ะดูสิอันนี้ก็ทองแล้วนะคะทองเหลืองๆนะคะแล้วหนูก็จะใส่กิซาลีนบอแลกค่ะเกือบหมดแล้วตึบอีก2 หยดแล้วกันนะคะหนูก็จะคนเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะว่ามันกำลังจับตัวกันอยู่นี่มันติดช้อนนะคะแล้วหนูก็จะทำการใส่เบบี้ออยล์ไปแล้วนะคะแล้วหนูก็ทำเสร็จแล้วเย้ดูสิสวยมากเลยเดี๋ยวจะแผ่ให้ดูนะคะว่าแล้วมันก็แผ่ได้บางมากเลยนะคะแล้วเรามาฟังเสียงจิ้มกันค่ะว่าจะฟินไหมฟินมากเลยค่ะแล้วก็สนุกมากเลยด้วยแล้วถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถไปทำตามได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายว้าวติดเลยติดเก็บทุกคนถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากจะติดตามคลิปวิดีโอของหนูนะคะก็ให้ดูคลิปวิดีโอหนึ่งหยุดแล้วก็กดตรงนี้นะคะแล้วกดติดตามตรงนี้แต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะคะแล้วคุณก็จะได้ดูคลิปวิดีโอทันทีที่หนูได้อัดคลิปวิดีโอไปค่ะ